ขอค่าผ่านด่านเพิ่มอีก หัวละ5,000เหรอ ครับ ตั้งแต่ชายแดนจนเข้ากรุงเทพหลักๆก็มี4ด่านใหญ่ๆเพิ่มมาด่านละ1,000นิดๆแล้วถ้ามีเคสคนตายแบบต้องไปเคลียร์ตามโรงพักผมขอเพิ่มอีกเคสละ10,000โหร้อนเงินเหรอ อ้าวเวลาไปเคลียร์มันต้องใช้เงินไหมล่ะแล้วถ้าเรื่องไปถึงโรงพักแล้วเนี่ยใครๆจะยอมเงียบให้เฉยๆแบบไม่ได้อะไรอ่ะ อ๋อ 10,000เนี่ยฉันยังพอเข้าใจได้ เพราะมันสุดวิสัย แต่ค่าสวยที่ขอเพิ่มเนี่ยมันเยอะไป ค่าน้ำมัน ค่าคน ค่าเดินเรื่องอะมีฉันคนเดียวเนี่ยที่ต้องจ่าย จะจ่ายยังไงได้ ตำรวจจะเอาไปทำเองเหรอ ฮะ ไม่ได้ลงทุนสักบาท ได้แต่นั่งกินนอนกิน จะเอายังไงก็รีบตัดสินใจนะครับ เรามีนัดส่งคนงานภายในอาทิตย์นี้ จะปล่อยให้ค้างอยู่กลางทางเนี่ยมันไม่ได้อะไรอ่ะ ก็หักจากส่วนแบ่งของทุกคนไง อ้าว ถ้าอยากจ่าย ก็ต้องช่วยกันจ่าย แล้วถ้าผมบอกว่า ผมมีวิธีที่จะทำให้เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มล่ะ ถ้าพี่มั่นใจว่าจะปะทะกับเส้นสายอื่น พี่ต้องแน่ใจนะครับว่าพี่ไม่มีหลักฐานอะไร ที่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนในทีหลัง นี่ขู่พี่เหรอ ผมไม่ได้ขู่นะครับ แต่สายอื่นเขาก็คิดแบบนี้ได้ เอกสารทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นได้ ถ้าเขาจะเล่นงานพี่กลับ มันมีวิธีเป็น10เลย แล้วพี่จะระวังหลังได้จริงๆเหรอ รู้ไหมพี่เริ่มเก็ตเมทีแล้วว่า คุณอาจจะกิน2 ทาง ของแบบนี้มันก็ต้องดูกันไปยาวๆครับพี่ ผมแค่ไม่แน่ใจว่าคดีค้าแรงงานเถื่อนโทษมันพอๆกันกับคดีฆ่าคนตายและปกปิดหลักฐานไหมพี่ลองถามเมทีดูก็ได้นะครับ ผมแค่ไม่แน่ใจว่า คดีค้าแรงงานเถื่อนโทษมันพอๆกันกับคดีฆ่าคนตายและปกปิดหลักฐานไหม ฉันจะเคลียร์ปุ๋ยใต้ต้นไม้จำได้ใช่ไหม ตรงไหนมีอะไรบ้าง ทำไมล่ะครับ ฉันไม่อยากเก็บเอาไว้ แต่คุณผัดชัยล่ะครับ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เธอเตรียมของที่ต้องใช้ไว้ น่าจะเร็วๆนี้ ขึ้นไส้เหรอ ค่ะ ช่วงนี้ชาขอกอดโถส้วมแทนคุณไปก่อนนะคะ พร้อม ไปไหน ก็ไปรูปหลังให้คุณแล้วก็ไปนั่งแพ้ท้องเป็นเพื่อนมึงไง ไม่เอาค่ะ ไม่ชอบให้ใครเห็นตอนไม่สวย
ผมให้เอเจนต์หาบ้านอยู่นะ บ้านที่อังกฤษเหรอคะ อืม ก็เดี๋ยวพอคุณแข็งแรงแล้วก็เราก็ย้ายกลับไปไง ลูกก็ไปคลอดที่นู่น ผมก็คิดว่าเราน่าจะย้ายบ้านให้เรียบร้อยก่อนที่จะคลอดนะแล้วนี่ก็ดูแบบ3-4 ห้องไว้ด้วยเผื่อแม่ของคุณ แล้วก็ห้องของลูกด้วย พรุ่งนี้ชาจะไปหาแม่ ขอปรึกษาแม่ก่อนได้ไหมคะ เผื่อแม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปอยู่ที่โน่น จะได้ไม่ต้องซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น มันจะไม่จำเป็นได้ไงหรอหึถ้าแม่คุณไม่ย้ายไปอยู่ที่นู่นก็ต้องไปเยี่ยมหลานบ้างดิพรุ่งนี้ให้ผมไปด้วยนะ ชาขอไปคุยกับแม่เองก่อนดีกว่าค่ะ ว่ากะว่าจะไปอ้อนให้คุณยายยอมอยู่กับหลานซะหน่อยรักคุณนะ จะเอายังไง เหมือนบุษรากำลังเคลียร์ตัวเองอยู่ค่ะ เอาคลิปมาเปิด ลบทิ้งไปบ้างเซฟเก็บไว้บ้าง แล้วเหมือนสั่งงานอะไรสักอีกก็ไม่รู้ ที่แม่ถามเรื่องท้องของเธอ จะเอายังไง จะเอาไว้ไหม แม่ เธอจะเอาแม่ผัวเข้าคุกทั้งที่ท้องโต พัดชัยจะยิ่งแย่เขาไปใหญ่ หนูคิดไว้หมดแล้วค่ะ หนูจะรวบรวมหลักฐานทุกอย่างที่มี และส่งให้คนอื่นจัดการต่อ หมายความว่าทุกอย่างที่บุษราทำจะแดงโดยฝีมือคนอื่นค่ะ เช่นใคร ตำรวจดีๆสักคน หนูเชื่อว่ามันต้องมีค่ะ โอ้ดี มันต้องมีตำรวจดีๆอยู่บ้างสิคะแม่ แค่หลักฐานเราต้องครบ ต้องถึง พัดชัยกำลังจะไปหาบ้านที่อังกฤษ หนูจะพูดให้เขาไปให้ได้ ระหว่างที่เขาไม่อยู่ แล้วแค่ต้องหาคนเข้าไปในบ้านของบุษราไปเอาหลักฐานออกมาพูดน่าจะช่วยได้ค่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่ เดือนหนึ่งหนูจะกล่อมให้พัดชัยกลับไปรับงานด้วย วันก่อนลูกค้าเขาโทรมา เขาก็ดูอยากทำ หลังจากนี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปแบบที่เธอคิด เธอจะทำแบบไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ แล้วเธอก็จะปิดบังเขาไปตลอดชีวิตด้วย ว่าเธอเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ค่ะ ถ้าการโกหกนี้ จะช่วยให้เขาเสียใจน้อยลง หนูจะทำค่ะ แม่ หนูรักเขาค่ะ เขาเป็นคนดี เขาคงจะเป็นพ่อที่ดี และหนูจะไม่เอาลูกออกเด็ดขาด หนูอยากมีลูก แล้วก็อยากให้ลูกมีพ่อที่ดีค่ะ การแก้แค้นมันไม่อนุญาตให้ใครได้ทุกอย่างไปหรอกนะ ถ้าอยากจะเลิก เลิกตอนนี้เลย ไปมีชีวิตดีๆซะ ถ้าแม่เธอยังอยู่ เขาก็จะบอกคำเดียวกันนี่แหละ แต่หนูไม่ได้ทำเพื่อแม่คนเดียวไง หนูทำเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีก หนูคิดว่าแม่หนูอาจจะไม่ใช่ศพเดียวในบ้านหลังนั้น หนูอยากให้วงจรอุบาทนี่มันจบสิ้นสักที ตอนนี้พอมีโอกาส พอจะมีหลักฐาน หนูรู้ว่ามันเสี่ยง แต่เราก็ต้องทำ เราแค่ต้องการคนช่วยค่ะ ถ้างั้นก็บอกพัดชัย ไปอังกฤษให้เร็วที่สุด และไปให้นานที่สุด
แม่จะให้ชี้ตามคนของเราว่าพอจะมีใครเข้าถึงหลักฐานอะไรได้บ้างอีกแต่ที่สำคัญอย่าให้พัชชัยรู้ก่อนเป็นเด็ดขาดว่าเธอเป็นใคร ขอบคุณนะแม่ ที่เข้าใจ